เท่าที่ได้โอเคไม่ใช่แป๊บนึงนะคะอันนี้น่าจะดีขึ้นหน่อยมั้งwhere we at สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะทุกคนมาอ่านกันต่อคืนที่3นะคะวันนี้มาช้ามาดึกเลยแหละ3 ทุ่มอยู่นานแค่ไหนไม่รู้ว่างก็เข้ามานั่งฟังด้วยกันนะคะแล้วฉันก็ปิดอันนี้ไปแล้วโอเค so เมื่อวานเราอ่านถึงบทที่50ไม่ใช่บทหน้าที่51เนาะวันนี้อ่านต่อค่ะ เห็นชัดเนาะทุกคนเนาะแบบนึงนะคะ The Christmas Pig อ่านให้ฟังนะถ้ามีอะไรมากันทุกคนใจเย็นๆนะแป๊บนึงนะฉันจัดไอ้นี่แป๊บนึง อย่าเพิ่งบอกว่าไอ้นี่ถ้ามีอะไรมาวางตรงนี้น่าจะดีขึ้นช่วยดันขึ้นมานิดหน่อยโอเค It was nearly tea time when he heard the garden gate creak and footsteps coming back up the path. Hoping it was Mom, he jumped up and looked out of the window, but it was only Grandpa and Holly. Not long afterwards, there was another knock on Jack's bedroom door, and it opened. Jack, said Grandpa, Holly's got something she'd like to give you. Holly's face was puffy and tear-stained. Jack sat up on his bed, staring at the brown paper bag in Holly's hand. He could think of only one thing that could make up for what she'd done. They must have gone back to the motorway to look for DP. They must have found him. เอาแค่นี้ก่อนนะ creak the garden gate creak and footstep coming back up นะคะ creak หมายถึงได้ยินเสียงแบบ eat footsteps ก็คือเสียงเท้าเดินคำนี้ออกเสียงว่า path คือทางเดินนะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบทางเดินรอยทางเดินafterwards หลังจากนั้นนะคะ not long afterwards คำว่า tear stained มีดีนะ stained แปลว่าคราบ tear stained ก็คือหมายถึงคราบน้ำตานะจ๊ะเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดให้หัวใจได้นะคะกดแท็บหน้าจอก็ได้นะบริหารนิ้วให้หน่อยนะจะได้เปิดการมองเห็นขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ก็ดึกนะแก่แล้วเนี่ย puffy แปลว่าบวมคิดภาพออกไหมนะเวลาเราตาร้องไห้หนักๆตามันจะบวมมันจะ puffy นะ For the space of a heartbeat Jack thought that was exactly what they'd done because when Holly put her hand in the bag he heard the rattle of belly beans ทำไมเงียบๆอ้าว เวลามาสิบอกแล้วไงจะมา heartbeat นะคะ the space of heartbeat มันคือแบบช่วงระยะแบบหนึ่งคิดภาพออกไหมหัวใจมันเต้นเป็นจังหวะแล้วจังหวะมันแบบไม่ได้นานspace of heartbeat คำว่า space ในที่นี้คือช่องระหว่างนะคะไม่ใช่แบบนอกโลกนะไม่ใช่ so rattle คือเสียงกึกเวลาแบบมีอะไรอยู่ในกล่องแล้วมันเสียง rattling belly beans belly ก็พุงนะคะ beans ก็คือตัวจะเป็นถั่วก็ได้นะแต่ในกรณีนี้มันคืออีตัวโฟมกลมๆที่อยู่ในตุ๊กตา ขอโทษทีคอแห้งนิดนึงขอบคุณค่ะเวลาขอบคุณค่ะ then Hope fled Holly had pulled out a brand new pig. It was the same size as DP and made of the same toweling material.
toweling material, but it was plump and smug looking, with sleek salmon pink skin and shiny black eyes that looked like tiny beetles. material คือตัวเนื้อผ้าของอะไรสักอย่างนะคะ toweling โอเคคำนี้ถ้าอ่านว่าไม่ใช่ถ้าอ่านถ้าไม่มีลิงก์ก็อ่านแค่ว่า towel ไม่อ่าน towel นะคะ towel คือผ้าขนหนูทีนี้มันก็พูดถึงว่าไอ้ material ที่เขาใช้กับตุ๊กตาใหม่ที่เขาซื้อมันเหมือนผ้าอารมณ์แบบผ้าขนหนูคิดภาพออกมานั่นเองขออนุญาตค่ะไม่ทราบมีคอร์สสอนขายไหมหรือหนังสือคะไม่มี หมายความว่าสอนแบบเป็นคอร์สใช่ไหมคะแล้วก็ขายหนังสือใช่ไหมขายหนังสือนี่คือขายแบบมาอ่านให้ฟังละค่ะแล้วถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อตามแต่ว่าคือเจสไม่ได้มีแบบว่าเป็นคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวเลยขอโทษทีมาก็มา แต่ว่าชอบอ่านหนังสือให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะคิมบี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมนเทียนเข้ามาใหม่ยินดีค่ะยินดีค่ะ อ๋ออันนี้คือน้องโมเดลถ้าสมมติเป็นแบบนี้ต้องแบบคุณเจสมีย้อนหลังค่ะมีไลฟ์ย้อนหลังให้ฟังไม่ได้ขายให้ดูฟรีอยากเก่งเอาไปเลยฟรีๆไม่ต้องเอาอะไรจากฉัน แค่โยนดอกไม้มาให้ฉันก็พอ ช่องสีแดงนะถ้าอยากติดตามก็ไปดูย้อนหลังได้ค่ะตามไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะแล้วก็มันจะมีลิงก์ก็ตามไปเลยนะคะว่างๆก็ไปนั่งฟัง anyway where we at คือ just คิวทองมากหรอพี่ธนากรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ he's just the same look said grandpa Holly's very sorry Jack she bought it out of her pocket money for you it's the same look I'm sorry he's just the same lookพอสำคัญนะถ้าพูดว่า he's just the same look แบบตรงไปเลยมันจะหมายความว่ามันก็ดูเหมือนกันดูท่าทางเหมือนกันดูลักษณะคล้ายกันเหมือนกันอย่างนี้แต่อันนี้มันมี apostrophe เห็นไหมเวลาเธออ่านเธอก็ต้องหยุดนิดนึงอันนี้มันจะหมายความว่ามันเหมือนกันเลยนะดูสินะความหมายไม่เหมือนกันแล้วนะนิดหน่อย I'm sorry Jack whispered Holly really sorry When Jack didn't answer Grandpa said in a falsely jolly voice He's a Christmas pig, aren't you? Eh? He took the pig from Holly and made it wave a plump trotter at Jack. See, Jack, he likes you. Now, why don't you come downstairs with us, eh? Eh? We'll have some tea and watch a movie. We'll hang up our stocking together. And don't forget your new bike, Jack.Father Christmas is probably loading it onto his sleigh right now. Come on, lad. Come downstairs. Bring the Christmas pig and we'll all be friends. หนังสือคุณเจสผ่านขอโทษทีนะบางทีอ่านไม่เข้าใจไม่ใช่อ่านไม่เข้าใจอ่านคอมเมนต์ไม่ทันชอบพอดีชอบ ขอบคุณค่ะโมเดลหนังสือคุณเจสมีคุณบีเคมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ระดับไหนนะแต่ว่าคุณเจสมีที่โชว์เคสที่ของตัวเองช่องตัวเองอะแอดหนังสือไว้เยอะเลยเธอไปลองกดดูว่าเธอชอบแบบไหน มีตั้งแต่แบบอ่านให้น้องอ่านให้เด็กฟังจนเหมือนว่าแบบเริ่มขึ้นมาเบบีไม่ใช่ขึ้นมาเบบีขึ้นมาแบบโตขึ้นแล้วก็เป็นพวกแบบหนังสือแบบ advance ขึ้นไปเลยก็มีค่ะลองไปเปิดดูนะ บางทีแนะนำหนังสือมันลำบากตรงที่เราไม่รู้ว่าผู้เรียนเขาอยู่ระดับตรงไหนใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าส่วนมากเราอยากจะแนะนำถ้าให้แบบกว้างๆเลยก็คืออ่านพวกหนังสือนิยายเนี่ยแบบนี้เห็นไหมพออ่านพวกนี้มันได้ทั้งการพูดใน conversation ในชีวิตจริงแล้วก็มันถ้าสมมติแบบสำหรับเด็กอะไรที่มันแบบน่ารักอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ภาษาที่มันง่ายขึ้นนะคะถ้าเราไปอ่านอะไรที่เป็นแบบพวกจิตวิทยาการใช้เขาเรียกว่า self help self care อะไรเงี้ยพวกนั้นจะยากนิดนึงละเพราะว่ามัน advance อยู่ในแบบคำศัพท์อะไรอย่างนี้โอเคอ่านต่อไปยาว
แบบนึงนะดูศัพท์ให้คำว่า falsely jolly นะคะ jolly คือแบบแฮปปี้อ่ะมันกำลังอยู่ในช่วงคริสต์มาสทุกคนเข้าใจไหมถ้าเพิ่งมาอาจจะแบบไม่ทันเรื่องมันอยู่ในช่วงคริสต์มาสนะคะทุกคนก็จะแบบมีความสุข jolly ทีนี้พอคำว่า falsely เนี่ยก็เหมือนกับมันไม่ได้หมายความว่าผิดแต่มันหมายความว่าแบบไม่เสกมันก็ไม่ใช่เสกแซงแต่แบบพยายามทำให้น้ำเสียงมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะแฮร์รี่พอตเตอร์อ่านยากไหมคะแฮร์รี่พอตเตอร์อ่านยากค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกโอเคพอไปได้แต่พอเล่มสูงขึ้นไปแล้วมันเริ่มยากละเพราะหนึ่งเวลาอันนั้นคือแบบมันไม่ใช่โลกของความจริงถูกไหมแล้วมันก็จะมีการเหมือนกับว่าเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมของเขาด้วยอะถ้าหนังสือเวลาเราอ่านอะไรที่มันนั้นแบบที่ไม่ใช่เด็กๆอะแล้วเป็นนิยายใหญ่ๆแบบนั้นอะมันจะมีวัฒนธรรมแล้วก็การวลีของเขาหรือว่าการเปรียบเปรยของเขาที่เราอาจจะไม่รู้มันก็จะยากอยู่นะจ๊ะ สู้นะทุกคนstocking ก็คือ stockings ในที่นี้คือนี่ไหมหนอถุงเท้าว่าทุกคนถุงเท้าคริสต์มาสที่เขาเอาไว้ห้อยบนชิมนี่อ่ะ เธออย่าเพิ่งแป๊บนึงนะเตาผิงเตาผิงนะคะเพื่อใส่ของผ่านลับslate ก็คืออีตัวที่ซานต้าขี่ตัว slate Jack got slowly off the bed and held out a hand for the Christmas pig. He felt as Jack had expected, horrible, slippery smooth instead of rough and worn. Jack hated his shiny black eyes and perky pink ears, which out to be lopsided and gray. น้องไม่ชอบตุ๊กตาใหม่เลยนะคะ slippery smooth ก็คือ slippery คือลื่นๆ smooth ก็คือแบบเนียนๆแทนที่จะเป็นแบบยังไง rough ในที่นี้พอใช้กับตุ๊กตาคำว่า rough มีความหมายเยอะนะคะแต่พอเราพูดถึงลักษณะของตุ๊กตาเนี่ยมันก็หมายความว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วอะมันดูไม่ใหม่แล้วนะ worn ก็คือดูนั่นเหมือนกันเลยเก่า perky pink ears คำว่า perky หมายถึง perk แบบโผล่แหลมๆออกมาอะไรเงี้ย perky pink ears ก็คือหูแบบหูตั้งๆนั่นเองนะคะ lopsided ก็คือไม่เรียกว่าอะไรอะเบี้ยว lopsided There's a good boy said Grandpa At these words Jack went into his words frenzy yet They thought a brand new pig could be the same as DP, which showed how little they understood DP. DP คือ The Pig นะคะ The Pig ก็คือน้องหมูน้องหมูคือน้องแจ็คเนี่ยเขาทำน้องหมูพี่ฮอลลี่เนี่ยเขาทิ้งน้องหมูลงไปที่ถนนน้องแจ็คก็เลยหายไปแล้วตอนนี้แล้วเด็กนี่เห็นไหมนี่คือ The Pig นะแล้วเด็กแจ็คก็เลยแบบว่าคิดถึงตุ๊กตาตัวเองไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะสวัสดีค่ะพี่บาสวัสดีค่ะ DP was the only อะไรวะเนี่ยโอ้ DP is the only DP in the world and this new pig was nothing Jack threw the Christmas pig on the floor and stamped on him. Then he picked him up, held him by a throttle, and smashed him again and again into the wardrobe, finally grabbing his head and trying to pull it off. น้องไม่แฮปปี้น้องทำอะไรบ้างน้อง threw the pig on the floor ก็คือทุ่มมันลงไปบนพื้นค่ะแล้วก็กระทืบมันนะคะหลังจากนั้นก็หยิบมันขึ้นมาค่ะ pick him up นะคะแล้วก็เป็นยังไงคำว่า throttle คือตัวขาหมูอะ throttle ที่เป็นกีบอะขาหมูนะดึงมันขึ้นมาแล้วก็ไง smashed
again and again into the wardrobe แล้วก็เอาตีใส่ wardrobe ตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ grabbing his head and trying to pull it off ก็คือแบบดึงมันออกจากกันฉีกมันนั่นเอง pull off มีความหมายเยอะนะแล้วแต่บริบทภาษาอังกฤษจะแบบนี้เยอะค่ะต้องเก็บไปเรื่อยๆนะ Jack shouted Grandpa that's enough Jack that's enough พอได้แล้วเอาจำแล้วไปใช้เลยไม่ต้องรู้อะไรมาก that's enough เวลาเราพูดถึงจะบอกใครสักคนให้หยุดให้พอนะคะพี่เข็มขอบคุณค่ะได้กุหลาบมา1 ดอกขอบคุณค่ะช่วยกันแท็บหน้าจอได้นะคะตัวเองวันนี้เดินทางกันเยอะใช่ไหมเหมือนดูข่าวแล้วแบบว่าขับรถกันมาตั้งแต่แบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเหนื่อยกันหมดแล้วเนาะหรือว่าบางคนก็อยู่แบบยังอยู่บนถนนอยู่ใช่ไหมเดินทางขับรถกันดีๆนะทุกคนจ๋า Holly ran out of the bedroom. Jack chucked the Christmas pig across the room at the wardrobe, then threw himself back onto the bed, yelling and punching his pillow. I'm sorry. Nothing Grandpa said or did would persuade him to come downstairs. He didn't care about hanging up his stocking. He didn't want to be a good boy. He didn't want a new bike.The only thing in the world he wanted was DP พี่ฝนจีขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดักหลักค่ะ chucked ก็คือการยัดเข้าไปในที่หนึ่งเข้าไปที่ไหนอะไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ at the wardrobe ก็คือการเหวี่ยงขอโทษทีเหวี่ยงแบบเหวี่ยงปึ้งไปเร็วๆนะคะ threw himself back onto the bed หมายความว่าทิ้งตัวลงบนพื้นyellingตะโกนกรีดก็ได้แล้วแต่ punching ก็คือต่อยนะ pillow คือหมอนได้ศัพท์เยอะอยู่นะคิดภาพออกไหมนางก็แบบแล้วก็ต่อยหมอน nothing Grandpa said or did would persuade คำนี้ออกเสียงว่า persuade คือโน้มน้าวให้ใครทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอบอกว่า nothing Grandpa said or did would persuade him to come downstairs ก็หมายความว่ามันไม่มีอะไรเลยที่มันไม่มีแบบไม่ว่าGrandpaจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรก็ตามแบบโน้มน้าวให้นางลงมาข้างล่างไม่ได้นะคะ He didn't care about hanging up his stocking. He didn't want to be a good boy. He didn't want a new bike. The only thing in the world he wanted was DP. Much later, he heard a commotion downstairs. From what Jack overheard, Toby the dog had dragged over the tree again in search of the last bits of chocolate, and he appeared to have chewed up the new angel too.much later สักพักใหญ่ๆ commotion รู้จักคำนี้ไหมคำว่า commotion หมายถึงการมีแบบวุ่นวายอยู่ๆก็ปึ้งปังมันมี commotion ขึ้นมานะคะเขาก็เหมือนกับว่าอยู่ๆเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมเขาก็ได้ยินข้างล่างเนี่ยมันมีเสียงอะไรวุ่นวายเกิดขึ้นป้องปัง overheard คือการแอบได้ยินนะไม่ได้ตั้งใจฟังได้ยินน้องหมาเขาก็เป็นไงลากต้นคริสต์มาสเนี่ยอีกแล้วนะคะเพราะว่าเขาพยายามที่จะหา last bits of chocolate ไม่ใช่ช็อกโกแลต chocolate พยายามที่จะหาแบบช็อกโกแลตอันแบบสุดท้ายที่เหลืออยู่อย่างเงี้ยเขาอยากกินเนาะ and appeared to have chewed ถ้าไม่มี ed อ่านว่า chew ไม่ใช่ chill เสียงคนละเสียงนะถ้า chill chill อันนั้นคือเป็นหนาวใช่ไหม chilled out อย่างเงี้ยชิลภาษาไทยมาจากคำนั้นนะคะแต่ว่าคำนี้ออกเขียนว่า chew อ่านออกเสียงว่า chew หมายถึงเคี้ยวพอใส่ ed เข้าไปก็เป็น chewed ก็คือเคี้ยวนั่นเอง chew up ก็คือแบบกัดกัด new angel ไปแล้ว Jack was glad.If he hadn't been so sad and angry, he would have laughed. He wished he could rip up the whole of Christmas, and then perhaps they all understand how he felt knowing DP was lying lost on a motorway. ภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียก motorway ภาษาสระอใช่ไหม motorway
ภาษาอังกฤษมันจะเป็น o motorway motor นิดนึง Gran came upstairs and made him put on his pajamas before bed. Jack only did it so she wouldn't realize what he was planning. He got into bed in the room he'd done his best to destroy, with the posters still screwed up on the floor. The drawers still out of the desk.ขอโทษค่ะต้องจามทุกคนเห็นอยู่เนาะไกลนิดนึงไม่เป็นไรเห็นอยู่เนาะ Okay. The drawers still out of the desk and the Christmas pig lying in a heap at the foot of the wardrobe, and pretended he was going to go to sleep. At last, Gran left. Left drawers ไม่อ่าน drawer นะคะ drawers คือลิ้นชัก pretended ก็คือเสแสร้งทำเป็นนะ wardrobe ก็ตู้เสื้อผ้านะคะพี่มุกกี้เทคแคร์ค่ะจะไปแล้วเหรอคะหรือสวัสดีเทคแคร์เช่นกันค่ะ Happy New Year ค่ะ The snow swirled against the blackening sky outside his window while Jack waited for the house to fall completely silent. Blackening sky เห็นปะ blackening เดาได้ไหมฉันไม่รู้จัก blackening ฉันรู้จัก black มันก็แปลว่าฟ้าที่มันมืดนั่นแหละเห็นจาม bless you พี่มุกกี้ bless you เวลาจามให้พูด bless you คนอื่นจามนะไม่ใช่เราจาม ขอบคุณค่ะ หรือว่าที่อื่นเขาพูด take care หรออันนี้ไม่รู้นะบอกคุณเจสหน่อย swirled ก็คือหมุนติ้วอยู่นะคะ Jack waited for the house to fall completely silent คำนี้หมายถึงฉันรอให้บ้านมันเป็นยังไงเงียบสงิดไม่ใช่สนิท ไม่ใช่สงิดนะสนิท Okay completely silent เห็นปะ fall completely silent หมายความว่าให้ทุกคนนอน Normally he'd be very excited. He'd have hung up his stocking with Mom and left out a carrot for Rudolph. But not this Christmas Eve. To be excited about any of that was to betray DP, who was more important than the whole of Christmas put together. น้อง DP คือน้องหมูเนี่ยโดนพี่เลี้ยงพี่สาวฮอลลี่เนี่ยโยนออกจากรถตอนที่กลับมาจากขับอยู่บนทางด่วนแล้วทีนี้เขากลับไปหาเขาก็กลับไม่เจอคิดภาพออกไหมคือตุ๊กตามันโดนโยนออกมาจากรถมันหาไม่เจอแล้วน้องแจ็คเขาก็เศร้ามากแล้วเขาก็แบบคือน้องหมูของเขาคือเป็นแบบที่รักว่างั้นเถอะสุดท้ายแล้วก็คุณตากับพี่ฮอลลี่เขาก็ซื้อตุ๊กตาใหม่มาให้น้องแจ็คก็บอกเฮ้ยมันไม่เหมือนกันคืออันนั้นมันมีคุณค่าต่อจิตใจของเขาพวกเธอไม่เข้าใจอะไรฉันเลยใช่ไหมนางก็เลยวางแผนที่จะออกไปหาน้องหมูเองนั่นเอง recap ให้ฟังนะคะ recap ให้ฟังนะcarrot ภาษาไทยคือ carrot ภาษาอังกฤษเรียกว่าไม่ใช่เรียกออกเสียงว่า carrot left out ก็คือทิ้งเอาไว้นะคะทิ้งไว้ในคอนเท็กซ์นี้นะ left out leave out ก็มีความหมายเยอะอีกเหมือนกันbetray หมายถึงทรยศหักหลังนะคะไม่ betray นะตัวกล้ำต้องมา betray betray Okay so going to get up again and get dressed คำว่า get dressed มี st อยู่ข้างหลังนะเพราะหลักการมันคือ s ใส่ ed เข้าไปออกเสียงเป็น t นะคะ get dressed หมายถึงแต่งตัวโอเค sneak out ก็คือแอบออกจากบ้านแอบย่องออกจากบ้านนั่นเอง return to the motorway and find his oldest friend เธอว่าวันนี้ฉันจะอยู่ถึงกี่โมงเสียงรู้สึกเสียงเริ่มแบบ
เริ่มยานขึ้นเรื่อยๆละแป๊บนึงนะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะกดหัวใจได้นะคะอย่าอ่านเพลินนะไม่ใช่อย่าอ่านเพลินอย่าฟังเพลินใจให้คุณเจสหน่อยนะคะเปิดช่องให้หน่อยนะขอบพระคุณค่ะ The night for miracles and lost causes I am not having invitation to come so don't bother thank you for interested in be a part of my live stream but no thank you I'm reading thank you ขอขึ้นมาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้ The night of miracles and lost causes Jack knew that he must have fallen asleep because he woke in pitch darkness. People were talking in his room. He supposed Gran and Grandpa had come to see whether he was all right. He kept his eyes shut because he wanted them to think he was still sleeping. Must have fallen asleep ก็คือพลอยเพลอแป๊บนึงหาคำก่อนเผลอหลับไปคือแบบไม่รู้ตัวว่าหลับอะไรอย่างนี้ must have fallen นะคะก็ฉันอาจจะต้องแบบแอบหลับไปแน่ๆเลยคำว่า pitch dark หรือว่า pitch in the pitch darkness pitch dark หมายถึงมืดสนิทมืดแบบมองไม่เห็น it's a pitch dark room มองไม่เห็นอะไรเลยได้ศัพท์นะนี่นะIt's never been done said a worried voice I'm not sure it's possible worried W ออกเสียงวอแหวนworried ตัว V ไม่ใช่วอแหวนตัว V เสียงสั่น voice เพราะฉะนั้นวอแหวนกับ voice ของเสียงไม่เหมือนกันนะ worried voice I'm not sure it's possible เห็นไหมฉันมีจริตการแบบ possible ไม่ใช่ possible อันนั้นก็โมโนโทนภาษาอังกฤษมาถ้าพูดทุกครั้งนะคะ1มันมี stress คำ2มันมี intonation การขึ้นลงของเสียงนะ possible Of course it's possible said a second voice It all depends on the boy on whether he's brave enough It's never been done มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนะมันไม่มีอะไรทำไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ worried voice ก็คือเสียงเป็นค่อนข้างที่จะเป็นยังไงเป็นห่วงถูกไหม I'm not sure it's possible ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้เด้อ Of course it's possible ต้องได้สิ said a second voice ก็คือเสียงที่2แล้วเห็นไหมไม่ใช่คนแรกแล้วนะคุยกันอยู่2คน It all depends on the boy depends on หมายความว่าขึ้นอยู่กับนะคะหลายคนน่าจะได้ depends on the boy on whether he's brave enough ขึ้นอยู่กับเด็กคนนี้แหละว่าเขาจะกล้าพอหรือเปล่านะคะ brave ไม่ใช่ babe ไม่ใช่เสียงไม่ความหมายไม่ได้เลยนะถ้าพูด babe ฝรั่งไม่เข้าใจ brave เสียงชัดนิดนึงนะ brave เวลาเจอ v กับ e อยู่ข้างหลังให้ออกเสียง f ลมนิดนึงนะคะมันไม่ใช่ brave แล้วแบบปอปาจบไม่ใช่มันจะมีลมหลุดออกมา brave ได้ยินไหม brave ฉันได้ฉะนั้น enough ก็มี f เหมือนกัน enough brave enough he's very brave but it's too dangerous said a third voice which was old and croaky I've been there many times I know what I'm talking about I've been there too A fourth voice most of us have been there at one time or another แล้วใครคุยอะไรกันอยากรู้จังมีกี่เสียงสรุปทั้งหมดมีเสียงที่1ใช่ไหมเสียงที่2 second เสียงที่3อยู่ที่ third เสียงที่4คือ fourth ลำดับขั้นเห็นไหมคะ ordinal number first second third fourth ไม่ใช่ number 1 number 2 นะ one time at one time or another หมายความว่าสักเวลาใดเวลาหนึ่งถ้าไม่ใช่ตอนนี้ก็เมื่อก่อนถ้าไม่ใช่เมื่อก่อนต้องเมื่อไหร่สักที่หนึ่งนะ I haven't said fifth voice เสียงที่5มาแล้วนะ fifth ยากนิดนึง fourth
third second first end sound นะคะ which was slow and deep. Well, of course you haven't, said the first voice. You're too big. I'm talking about us little things. Of course you didn't. None of these people sounded familiar.ฝึกพูดตามได้นะทุกคนลองขึ้นแบบฮึมฮัมแล้วลองดูจังหวะการเขาเรียกว่าอะไรการหยุดของคำอะค่ะถ้ายังไม่แม่นอะไรอย่างง่ายๆสุดเลยคือเป็นเมโลดี้ก็คือการลองฮัมตามดูได้นะ None of these people sounded familiar ก็คือคุ้นเคย none ไม่มีเลยคิดภาพออกมาเพราะฉะนั้นมันไม่มีเสียงใครเลยที่ได้ยินมาเนี่ยที่มันฟังแล้วมันคุ้นๆวะก็คือแปลกไปหมด Jack was starting to feel scared. Who were they? He didn't want to open his eyes in case the stranger saw that he was awake. เห็นไหมเมื่อกี้คุณเจสอ่านทีเดียวจบประโยคเลยนะไม่อ่าน He didn't want to open his eye in case the stranger saw that he was awake อันนี้จะอ่านแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ลื่นเราต้องดูให้เป็นว่าเราต้องหยุดตรงไหนเนาะ He didn't want to open his eyes in case the stranger saw that he was awake เห็นปะพอเราแยกจังหวะถูกมันฟังลื่นขึ้นin case หมายถึงว่าแบบในกรณีเผื่อว่านะคะเขากลัวสิ scared ไม่ scared นะ scared เขากลัวแล้วก็พวกนี้เป็นใครกันนะเขาไม่ได้อยากจะแบบลืมตาขึ้นมาเลยเพราะว่าเผื่อว่ามันเป็นคนแปลกหน้าแล้วจะเห็นว่าเขาแบบตื่นอะไรเงี้ย awake If it's going to be done it's got to be done tonight said the second voice I'm waking him up โอ้ตายแล้วถ้ามันจะเกิดขึ้น be done ในที่นี้คือทำสำเร็จทำให้เกิดขึ้นบริบทแล้วแต่แปลตรงตัวแบบอันนี้ก็ไม่ได้เนาะแต่ในกรณีนี้เขาบอกว่าถ้าสิ่งที่เรากำลังทำมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นภายในวันนี้คืนนี้นะ got to be done tonight I'm waking him up ฉันจะปลุกเขาละนะคะ At this a whole chorus of voices murmured their disapproval but Jack was more worried about the strange sensation that something was climbing up the side of his bed. Oh no! He could feel it tugging at his duvet. It was small, like a kitten. He could also hear the rattling of belly beans. Then, before he could make up his mind what to do, something poked his face. A whole chorus of voices murmured คือการงึมงำเนี่ย murmured disapproval แยกศัพท์ค่ะ approve หมายถึงยืนยันยอมรับนู่นนี่นั่นใส่ al เข้าไปส่วนมากโครงสร้างนะ al มีหลายคำที่เป็นnoun ก็ได้เป็น adjective ก็ได้ในกรณีนี้เป็นอะไรอ่ะอยู่เห็นไหมเนี่ยดูให้เป็นนะพวกนี้เป็น possessive การแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมพวกนี้จะต้องตามมาด้วย noun เพราะฉะนั้น disapproval ก็คือต้องเป็น noun approve หมายถึงยอมรับ al ใส่เข้าไปรู้แล้วเป็น noun this เป็น prefix อยู่ข้างหน้ากลายเป็นคำกลับคำตรงข้าม disapprove ก็คือไม่ยอมรับนั่นเองไม่โอเคด้วยอ่ะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยได้หมดนะนี่เห็นปะคำเดียวเนี่ยพอแตกอย่างนี้เป็นอ่ะแล้วถ้าเธอแตกอย่างนี้เป็นบ่อยๆอ่ะเธอเจอคำไหนเธอแตกเป็นหมดอย่างเงี้ยเก่งขึ้นเยอะนะคะanyway เขาก็เลยหมายความว่าน้องเสียงสักเสียงนึงเนี่ยจำไม่ได้แล้วsecond voice บอกว่าเดี๋ยวฉันจะตื่นเดี๋ยวฉันจะปลุกเขาละอีพวกที่เหลือก็เป็นยังไงคะจะดีหรอยมนะความหมาย but Jack was more worried about the strange sensation that something was climbing up the side of his bed strange sensation คือความรู้สึกแบบมันวิวมันแปลกsensation คือความรู้สึกไม่ใช่ feeling นะ sensation เป็นแบบความรู้สึกแป๊บมันเหมือนกับเวลาเรายืนอยู่สักพักแล้วอยู่ๆมันก็หนาวฟึ้งขึ้นมาเนี่ยฟึ้งไหม
หนาวฟุ้ง แปลไทยเป็นไทยกันเองนะคะนักเรียนช่วยกันนะคะอยู่ๆมันก็หนาวขึ้นมามันก็จะมีแบบ sensation ที่เรารู้สึกว่า oh my god นะ หายไปฉันข้ามใครไปไหมไม่ข้ามนะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเวลาสวัสดีอีกรอบนึงค่ะหนูนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนฉลองปีใหม่ก็ขอ Happy New Year in advance นะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลการเดินทางด้วย พูดเหมือนแบบประกาศสนามบิน anyway so something was climbing up the side of his bed climbingไม่มีนะคะ climb ตัว b silent ภาษาอังกฤษมี silent letters เยอะนะจ๊ะอันนี้เป็นหนึ่งในนั้น silent letter คืออะไรคือเวลาเขียนต้องมีแต่เวลาอ่านเสียงไม่ออกเพราะฉะนั้นเวลาเราเชื่อมแบบนี้เสร็จปุ๊บอ่านว่า climbing ไม่อ่าน climbing climbing ปีนclimbing up on his side of bed he could feel it tugging his duvet tugging มันคือการดึงอะทักมันเป็นการดึงแบบดึงอย่างเงี้ยจึกอะduvet คือผ้านอนผ้าปูที่นอนของเขาอย่างเงี้ยค่ะrattle ก็เสียงกุ้งกิ้งเนาะOkay, so before he could make up his mind what to do, make up someone mind หมายความว่าตัดสินใจ make up your mind, make up my mind, make up her mind ตัดสินใจนะคะก่อนที่เขาจะตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีอะไรมาจิ้มหน้าเขาละ poked หลักการก็คือพอลงท้ายด้วย k ใส่ ed เข้าไปเป็นตัว t pokedไม่ pocket นะ poke his face ก็เลยหมายความว่ามีอะไรมาจิ้มหน้า Terrified, Jack slapped the poking creature away. He heard a crunching noise as it hit the wardrobe. The deep, slow voice says, ouch! And the second voice said, I've had just about enough of being hit. Terrified กลัวมากตกใจJack slapped the poking creature away นางก็เป็นยังไงคะ ตีแล้วก็แบบปัดออกอะไรเงี้ย slap ที่จริงแปลว่าตีก็ได้นะแต่กรณีนี้ก็คือแบบ slap it away ก็คือเหมือนกับปัดมันออกอะตกใจไง he heard a crunching noise as it hit the wardrobe. The deep, slow voice said, ouch! And the second voice said, I've had just about enough of being hit. รู้จักสำนวนนี้ไหม I had just about enough of being hit หมายความว่าฉันทนมานานมากแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะกับการที่จะต้องแบบโดนตีตลอดเวลาเธอก็เอาตรงนี้ไปเปลี่ยนเอานะ being ignored I have just about enough of being ignored by him by who ก็ว่าไปฉันหมดความอดทนแล้วกับการที่จะต้องแบบไม่โดนใส่ใจได้ so Jack groped for the switch on his lamp and turned it on blinking he looked พี่ลิซซี่ขอบคุณค่ะใครให้อะไรมาถ้าคุณจัสผ่านไปขอโทษนะขอบคุณค่ะJack groped for the switch on his lamp and turned it on, blinking. He looked around his room. There was nobody there. The Christmas pig was lying at the foot of the wardrobe. Groped เดาได้ไหมถ้าไม่รู้ว่า groped คืออะไรเธอเดาได้ไหมเนี่ย context นะคะเวลาอ่านอย่าอ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่านให้รู้ว่ามันพูดถึงอะไรอะ context บริบทถ้าเธอไม่รู้จักคำนี้เธอลองจะแปลได้ไหมว่าเขาน่าจะทำอะไรกับตะเกียงวะเห็นปะเขากลัวนี่ใช่ไหมเพราะอันนี้ก็เลยต้องแปลว่าเขาต้องรีบไปเปิดไฟแน่ๆเลย grope ตรงนี้ก็เลยหมายความว่าอาจจะแบบเอื้อมไปจับแบบไม่รู้ว่าจับไปก่อนเห็นปะพอเราได้ทางมันมาอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเดาทิศทางออก comprehensive แบบเนี้ยใช้ในข้อสอบเยอะมากเพราะมันไม่มีทางที่ไม่ใช่ไม่มีทางน้อยคนแหละที่จะแบบอ่านทุกคำแล้วรู้ทุกคำเวลาไปสอบอะไรที่แบบ IELTS หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการต้องคาดเดาว่าพูดถึงอะไรนะถ้าฝึกแบบนี้บ่อยๆเธอก็จะเริ่มจับเนื้อหาได้เธอก็จะตอบคำถามถูกอยู่เด้อ so เจสพาอ said 'I've had just about enough of being hit' หมายความว่าฉันทนมานานมากแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะกับการที่จะต้องแบบโดนตีตลอดเวลาเธอก็เอาตรงนี้ไปเปลี่ยนเอานะ being
Jack knew in his heart that he just hit the Christmas pig. Even so, he wasn't ready to see the Christmas pig get to his feet, put his brothers on his hips, and said, "If you hit me one more time, you horrible boy, I won't help you." ตุ๊กตาพูดได้ละจ้า Christmas pig จ้า Jack was so shocked and scared he couldn't move. รู้เป็นยังไงน้องพิกบอกว่าน้องพิกลุกขึ้นมาแล้วน้องพิกบอกว่า hips คือสะโพกนะคะ hips hips คือสะโพกน้องบอกว่าถ้าเธอตีฉันอีกนะอีเด็กนิสัยไม่ดี horrible boy I won't help you ฉันจะไม่ช่วยกันแล้วนะ Jack was so shocked and scared he couldn't move เห็นไหมตกใจมากช็อกไปเลยกลัวด้วยเป็นยังไงก็เลยขยับตัวไม่ได้เลย couldn't move แข็งไปเลยนะจ๊ะ How to reading like you how to read like me like to be fluent หมายถึงยังไงหมายถึงอ่านด้วยกันเข้าใจละขอโทษทีดึกอ่านเยอะๆค่ะกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ปี2ปีนะใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ใช้เวลาในการเรียนรู้เยอะอยู่เหมือนกันอ่านเยอะๆเอาตัวไปอยู่ในสิ่งนั้นเยอะๆอ่านนิดอ่านหน่อยอ่านไปเห็นอะไรป้ายทางอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างถ้าเธออยากฝึกจริงๆนะทุกอย่างให้เป็นภาษาที่ตัวเองอยากเรียนลองหาศัพท์ลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังเยอะๆค่ะถ้าอยากจะอ่านชัดแล้วก็อยากจะอ่านแบบมีความแบบฟังดูเนียนๆอย่างเงี้ยฟังเยอะๆมันก็คือการ copy เขานะคะแป๊บหนึ่งหนังสืออันนี้ ขอกินน้ำก่อนนะระหว่างนี้ค่ะนี่คือหนังสือที่เราอ่านกันอยู่นะคะ J.K. Rowling The Christmas Pig Christmas Edition Holiday ของเรานะจ๊ะภูมิใจเสนอระหว่างนี้ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งมือเริ่มปวดแล้วหนังสือหนักมากเธอดูคุณ J.K. ไม่เคยบางสวัสดีค่ะทุกคน200กว่าอุ๊ย thank you มากเลยแท็บหน้าจอได้นะคะเป็นกำลังใจให้วันนี้ด้วยความที่มาดึกด้วยแหละมั้งฉันรู้สึกว่าอึนๆอยู่นะพูดผิดอะไรผิดขอโทษด้วย ASMR กันนะคะกลับถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือว่าใครนั่งอยู่บนรถบอกหน่อยนะกำลังกลับบ้านอะไรอย่างงี้โอเคคุณจะขอไปเปิดแอร์สักครู่นะคะแป๊บนึงนะคะมาต่อดอกไม้มีโยนให้หน่อยนะตัวเอง อย่างน้อยซะแบบนี่ก็ตั้งไว้สูงใช่นะไม่เป็นไรเพลินไป So he couldn't move. He remembered mom once telling him that the way to find out whether you're dreaming is to pinch yourself. He tried it on his own leg. It hurt. You can talk? Whispered Jack. Clever, aren't you? Said the Christmas pig crossly. Pinch หมายถึงหยิกนะคะ pinch yourself ก็คือหยิกตัวเองเขาจำได้ว่าแม่บอกว่าถ้าสมมติเธอแบบสงสัยว่าเธอฝันอยู่หรือเปล่าให้หยิกตัวเองแล้วก็เป็นยังไงปรากฏว่าเขาก็หยิกตัวเองแล้วก็เจ็บจริงเว้ยแสดงว่าอยู่ในเรื่องจริงนี่ You can talk whispered Jack clever aren't you ฉลาดนี่เราcrossly คือการพูดแบบประชดนะ crossly แบบฉลาดนี่ Jack is clever said the croaky voice which was coming from a battered old matchbox car that had once belonged to Jack's dad. His hood was moving up and down as he talked and his headlights had turned into eyes. Stop being nasty to him. He's been through a lot of trouble you don't know about. น้องได้ยินเสียงโครกี้ก็คือเสียงแตกๆนิดหนึ่งแจ็คเขาฉลาดนะคำว่า matchbox ก็คือกล่อง
กล่องไฟไม้ขีดนะคะ matchbox ดุม belong to หมายถึงเคยเป็นของใครมาก่อนนะเป็นของคุณพ่อเขาใช่ไหม belong to watching from Geelong Australia wow math thank you what time is it there in Australia wait it's ahead of us so would it be like in the morning already ใช่ไหมคิดถูกไหมเดี๋ยวออสเตรเลียนี่คนไทยเปล่า จะได้พูดด้วยถูกภาษานะ stop being nasty to him คำนี้จำแล้วไปใช้ได้เลยทุกคน stop being nasty to someone หมายความว่าเลิกไปแย่เลิกทำตัวไม่ดีใส่เขาอะไม่ต้องไปกัดไปจิกเขาได้แล้วนะคะ he's been through a lot of trouble you don't know about เขาก็แบบผ่านอะไรมามากมายปัญหาไม่ใช่ปัญหาแบบความยากลำบากในกรณีนี้ก็คือแบบเสียใจมาเยอะแล้วอะใช่ไหมI've been through trouble too, said the Christmas pig. In case you've forgotten, he tried to pull my head off and I'm offering to help him on certain conditions, of course. จำได้ไหมน้องพิกไอหมูตัวใหม่ที่ซื้อมาน้องแจ็คเขาแบบฉีกกัดใช่ไหมไม่ใช่ฉีกไม่ได้กัดเขาฉีกแล้วเขาก็ตีน้องหมูพูดได้สิทีนี้น้องหมูก็เลยบอกว่าในกรณีเผื่อพวกเธออาจจะลืมไปนะจ๊ะฉันเองก็เกือบโดนดึงหัวแล้วเหมือนกันI'm offering to help him offering to help ก็คือก็ยังเสนอที่จะช่วยเหลืออยู่นะ certain conditions คือข้อแม้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะข้อแม้ condition มีความหมายเยอะ condition หมายถึงลักษณะของอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้สภาพของอะไรก็ได้นะคะ certain ก็คือแบบเจาะจง on certain conditions of course ประโยคนี้ทั้งหมดก็เลยหมายความว่าฉันยังจะช่วยนะฉันเสนอให้ช่วยอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสิข้อแม้สินะ Am I being nasty? Oh I hope you don't I hope you don't have to be nasty I hope you're not หนูนาอย่า nasty นะ Right so 1:40 a.m. Woo time to go to bed soon well you know bedtime story why not as if it wasn't strange enough to watch a cuddly pig and a toy car talking to each other ขออภัยค่ะที่บ้านมีหมา Jack now realized that lots of the other objects in the room had grown eyes and mouths just like the car. The wardrobe had big brown eyes where there'd be knots of wood and a mouth instead of a keyhole. May I know where you live currently? Oh, you mean live? Wait, do you live? Do you live? Do you? Okay, anyway. We in Thailand, baby. Woo! Thailand, City of Angel. No, that's Los Angeles. What do you call Thailand? Land of Smile. City of Angel ได้ไงบ้าบอ ไปหมดแล้วจ้าสมองขอโทษที as if it wasn't strange enough นะคะหมายถึงสำนวนนี้หมายถึงเหมือนกับมันยังแปลกไม่พออีกเนาะที่จะเห็นอีตุ๊กตา2อันนี้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไงมองตรงไหนอีกฉันไม่ได้ผ่านใครไปใช่ไหมโอเค I can make it clear are you from Europe are you from Asia I am from Thailand into Asia Southeast Asia อย่ามาต้อยกันแถวนี้นะไม่เอานะ so Jack now realized that lots of other objects in the room had grown eyes and mouths คำว่า grown eyes and mouths หมายความว่าอยู่บ้านของเขาก็เป็นไอเนี่ยไม่ใช่บ้านตุ๊กตาอยู่ๆมันก็มีตาขึ้นมาแล้วก็มีปากด้วยToy Story ชัดๆเลย just like the car the wardrobe had big brown eyes where there'd be knots of wood and a mouth instead of keyhole คือลูกกุญแจนะคะคำนี้ออกเสียงว่า instead
waste paper basket had two little eyes on tin stalks. A bin like a snail's. Some of the things had even sprouted arms. Spindly metal ones on his bin and floppy, woolly ones on his rug. It was sort of exciting but mostly terrifying. เกิดอะไรขึ้น มี wardrobe อยู่ๆก็มี wardrobe คือตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าก็คือตรง knot คือตัวจับมันอะอีตู้เสื้อผ้ามันจะมีตัวจับใช่ไหมอันนั้นคือ knot กายที่ทำมาจากไม้ใช่ไหมก็กลายเป็นตานะคะแล้วปากก็กลายเป็นอยู่ที่ลูกกุญแจwaste paper basket ก็คือขยะถังขยะเนี่ยก็มีtwo little eyes on tin stalks ก็คือมีแบบ2ตาโผล่ออกมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ snails a bit like a snails คือหอยทากสับเยอะมากเลยอะsprouted คำว่า sprout หมายถึงงอกbean sprout คือถั่วงอกรู้จักไหม bean sprout คือถั่วงอกทีนี้ sprouted arms ก็คือแขนมันงอกออกมานะจ๊ะ spindly metal ones of his bin and floppy ก็โยกเยกวูลี่อะไรของว่าไปผ่านไปเนาะ it was sort of exciting but mostly terrifying น่าตื่นเต้นจังเลยแต่ว่าแบบmostly ที่จริงแล้วคือน่ากลัวนะ Matt บอกว่าอะไร summer is coming you inviting me to go over to Australia really that's very kind of you I was just wondering if you can tell us that where we can buy English book in Thailand in Bangkok a big bookstores everywhere Asia books ชื่ออะไรนะคิโนะไหมคิโนะคุมิยะขอโทษที่จริตคิโนะคุมิยะthere's a lot of bookstores especially in Bangkok it wouldn't be hard for you at all to find really it's a lot of like big section มีหนังสือห้องสมุดใหม่อยู่แถวจุฬาก็มีไม่ใช่หรอเธอไปดูสิไปดู okay so you've got to warn him how dangerous it will be the matchbox car was telling the Christmas pig otherwise he can't know what he's getting into you got to warn him how dangerous it will be เธอต้องเตือนเขานะว่ามันจะอันตรายขนาดไหน otherwise ไม่อย่างนั้นน่ะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังจะต้องไปเผชิญกับอะไร getting into ในที่นี้ if someone getting into like he can't know what he getting into หมายความว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบไปเผชิญอะไรไปเจออะไรบ้างนะคะ get into There was a murmur of agreement from all the things in the room. I didn't know, said Jack, finding his voice at last. I didn't know things could talk. ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่า at last ในที่นี้ก็คือในที่สุดนะคะไม่ได้หมายถึงสุดท้ายนะ at last ก็คือที่สุดแล้วมากับ at เห็นไหม finding his voice ก็คือแบบหาเสียงของตัวเองเจอแปลไทยอีกทีก็หมายความว่าพูดออกมาได้แล้วนะคะ I didn't know things could talk ไม่รู้ว่าพวกแกพูดได้ขอบคุณสำหรับ new follower นะคะกดแท็บหน้าจอให้หน่อยนะตัวเอง 5,000 ไลค์แล้วขอบคุณมากขอสัก 15,000 ทันไหมได้อยู่นะเมื่อวานนี้ประมาณเกือบ 20,000 อยู่นะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะมานั่งฟังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้ความรู้ไปเธอก็แท็บหัวใจฟรีๆให้คุณเจสก็ได้นะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ Having English online classes I'm really interested oh thank you so much very nice of you are you Thai or what น้องทรายเธอคนไทยบอกเพราะว่า Right now I don't have any classes I just have like the 2 students that I've been tutoring but I didn't have a new open up yet kind of do something right now but maybe eventually when I have time invested on it maybe I come up with some courses so meanwhile you just have fun with me reading okay น้องคริสสวัสดีค่ะน้องคริสเธอกลับมาหรือยังหนาวบ่
น้องคริสอยู่อังกฤษนะคะไปเที่ยวใช่ไหมหรือเปล่าหรือจะไม่กลับแล้วน้องคริสก็อ่านภาษาอังกฤษเหมือนกันนะแต่ว่าน้องคริสจะเป็นทาง UK ไปติดตามกันได้นะน้องคริสก็น่ารักแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษบ่อยๆเลยโอเค I'm working Thailand and I'm looking for work and study English speaking training there's a lot of people you can reach out to I'm pretty sure TikTok alone have like tons and tons so กลับค่ะเดือนหน้าenjoy your time ค่ะไม่อ่านแล้วไงไปไหนแล้วเนี่ยไปเรื่อย okay so what he really meant to say was I didn't know you could feel he'd been very rough with these things earlier and none more so than the Christmas pig what he really meant to say wasคือฉันไม่รู้ว่าพวกแกพูดได้นะแต่ที่จริงแล้วเขาหมายความว่าฉันไม่รู้พวกแกมีความรู้สึกเด้คือเล่นกับมันแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไรกับมันเลย แรงที่สุดก็คือ Christmas pig ที่เพิ่งได้มานี่แหละเพราะโกรธไง We can only talk in the land of the living tonight because it's a special night said the Christmas pig You know what night it is don't you We can only talk in the land of the living ก็คือคนที่มีชีวิตนี่แหละนะ tonight พูดได้เฉพาะพูดได้ในโลกของคนเนี่ยเฉพาะวันนี้เท่านั้นเพราะว่ามันเป็น special night นะคะ You know what the night it is don't you รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร Christmas Eve said Jackซิซีสวัสดีค่ะซิซี what does it mean rough ในที่ rough มีหลายความหมายนะคะแต่ว่า rough ในที่นี้หมายความว่าเล่นกับมันแรงๆเวลาถ้าเราบอกว่า he's being rough with something มันจะหมายความว่า rough with เห็นไหมมาด้วยกัน rough with something หมายความว่าเล่นแรงทำแรงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวๆนั้น แต่ความหมายในคำว่า rough มีเยอะอีกนะจ๊ะแล้วแต่บริบทเอาแค่นี้ไปก่อนนะ exactly Christmas Eve said Jack exactly ไม่ลี่ exactly จริตต้องมานะช่องเนี้ย Christmas pig and that means there's a chance just for one night we couldn't do it at any other time that we can get your pig back ooh There's a chance หมายความว่ามันก็มีโอกาสสิ I know said Jack throwing back his duvet which was one of the few things in the room that hadn't sprouted eyes and wasn't talking I'm going to the motorway That won't work said the Christmas pig DP is the land of the lost now, and if you want to save him, you have to go and find him there and come home together. Land of the lost, land of the living. แป๊บหนึ่งนะคะปวดมือ ถึงไหนแล้ว There's no such place as the land of the lost. There's no such placeจำแล้วไปใช้ได้นะสำนวนนะ There's no such place มันไม่มีที่สำหรับ Land of the Lost หรอกบ้าบอ ไม่ต้องมีตัว R ค่ะคุณแจ๊สค่ะ ขอโทษบ้าบอไม่ต้องบ้าบอ sorry ลิ้นพันแล้วเนี่ย ตลกตัวเองโอเค there's no such thing มันไม่มีหรอกสิ่งนั้นน่ะ there's no such story มันไม่มีหรอกเรื่องแบบอะไรแบบนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอพูดถึงอะไร There's no such place as the land of the lost มันไม่มีหรอกไอ้ดินแดนของสิ่งสูญหายอะ Jack scornfully you making that up นะคะ make up ก็เป็น phrasal verb ที่มีความหมายเยอะมาก make up เป็นเครื่องแต่งหน้าก็ได้ make up หมายความว่าแบบยิดดีกันก็ได้ make up ในที่นี้หมายความว่าแต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมานะคะ you make it up it's not real คิดมาเองคิดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษนะ at that I'm sorry at that most of the things in his room began to talk at once
the box of tissues, both his slippers, and even at once หมายถึงพร้อมๆกันอย่าไปแปลว่าทีละครั้งนะคะหรือทีละอันนะ once แปลว่า1ครั้งแต่ว่า at once หมายความว่าพร้อมๆกันพร้อมเพรียงนั่นเองเราจะมาให้งงได้ยังไงใช่ไหมบ้าบอที่สุดEven the lampshade he brought to the new house from his old bedroom, it was extremely confusing and scary, and Jack didn't know whether he was more frightened of all these noisy things waking up Gran and Grandpa, who stopped him going outside to buy DP, or of the things themselves. เข้าใจ paragraph นี้ไหมหมายถึงว่าเขา extremely confusing ก็คือ extremely ก็คือแบบมากๆ confused ก็คืองงคือทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้อะไรมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม scary ไม่สกาลี่นะคะ scary ตัว R ด้วยนะไม่พูด scary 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 กลัวแล้วก็ he didn't know whether he was more frightened คือออกเสียงว่า frighten ตัว T หายไม่อ่าน frightened ไม่ได้ frightened ก็ได้นะคะแต่ว่า US จะมีความจริตด้วยการที่ตัด T ทิ้งไปเลย frighten ตัว R อย่าลืมข้างหน้านะเสียงครวบอีกแล้วเสียงควบเยอะมากเลยอ่ะคุณแจ๊สค่ะไม่ไหวแล้วค่ะมันดึก ไม่เป็นไรนะ so frighten ก็คือกลัวแบบกลัวมากๆไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรก่อนระหว่างกลัวว่าพวกนี้เวลาคุยกันอ่ะมันจะทำให้ตากับยายตื่นหรือจะกลัวเพราะว่าไม่ใช่ทำให้ตากับยายตื่นแล้วจะมาหยุดเขาในการที่จะแอบออกไปข้างนอกถูกไหมหรือว่าจะกลัวตัวที่มันคุยกันอยู่ตอนนี้เองเนี่ยไม่รู้จะกลัวอะไรก่อนว่างั้นเองI'll explain, croaked the matchbox car, and even though he was one of the smallest things in the room, all the other things fell silent, perhaps because he was one of the oldest. The car moved forward on his rusty wheels and spoke directly to Jack. ได้ไหมมันก็ไม่มีอะไรเนาะได้หมดแหละตรงนี้fell silent ไม่ได้ตกนะคะ fell silent ก็คือห้องเงียบก็คือคุณเหมือนกับเขาคงจะแบบมีอายุอะเนาะ matchbox car เนี่ยก็คืออาจจะแบบเป็นผู้สูงอายุแล้วทุกคนก็เลยเงียบเวลาเขาจะพูดอะไรนี่ because of the oldest the car moved forwardขยับไปข้างหน้า backward คือข้างหลังนะคะ forward ข้างหน้า rusty คือขึ้นสนิมเริ่มไม่คล่องละเริ่มขึ้นสนิมละ wheels คำนี้ออกเสียงว่า wheels ภาษาอังกฤษมีเสียงสั้นเสียงยาวนะเสียงสั้นจะคือ will เห็นปะเสียงสั้น will I will you will คำนี้คือเสียงยาว wheels ล้อนะจ๊ะspoke directly to Jack directly ก็คือพูดกับเขาตรงๆพูดหมายถึงแบบพูดไม่ได้ผ่านใครไปพูดอะพูดต่อหน้าอะไรเงี้ย The land of the lost is where things go when you lose them he said it's a strange and terrible place governed by its own peculiar laws I've been there many times before you and your dad lost me so often The land of the lost is where things go when you lose them. Lost, lose เสียงคนละเสียงเห็นปะแต่เปลี่ยนกันแค่ตัวข้างหลังนะอันนี้คือ lost lose เป็น verb นะคะ It's a strange and terrible place governed by คำว่า governed รู้จักปะ govern มันต้องอยู่แนวเดียวกันปะวะ govern ในที่นี้หมายความว่าปกครองโดยนะคะ governed by its own peculiar ออกเสียงว่า ปากฉันก็เมื่อยแล้วนะไม่ใช่อะไร peculiar คือแปลกมันแปลกไม่อ่าน peculiar ไม่เอานะ peculiar มันแปลกlaws ก็คือกฎหมายนะ
I've been there many times because you and your dad lost me so often ฉันไปบ่อยแล้วแหละเพราะว่าเธอกับพ่อเธออะทำฉันหายบ่อย so often Sorry said Jack nervously It was true that he'd often forgotten where in the garden he had last played with the little car which was why he was chipped and rusty ขอโทษด้วยนะ nervously ก็คือแบบประหม่าเนาะแบบ ขอโทษด้วยละกันที่ลืมเธออยู่ในสวนบ่อยๆอ่ะลืมว่าเล่นกับครั้งสุดท้ายกับเขาที่ไหนเพราะว่า little car ไงตัวcart wheel นิดเดียวเองใช่ไหม chipped ไม่ได้หมายความว่า potato chip นะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเหรียญด้วยเห็นป้าภาษาอังกฤษมีความหนึ่งคำมีหลายความหมาย chipped ในที่นี้หมายความว่ามันบิ่นนะคะมันบิ่นอะมันอาจจะแบบงอนิดนึงบิ่นอะไรแตกไปนิดหน่อยไงมันชิปเวลาฟันเราบิ่นเขาเรียกฟันบิ่นปะวะแบบมันแตกไปนิดนึงอ่ะเขาก็เรียกว่า chip teeth โอเคถ้วยกาแฟเวลามันแบบแตกตรงข้างบนมันก็ chipped ใช่ไหมนั่นแหละ rusty ก็พูดไปแล้วเนาะสนิมYou always found me in the end, said the car, and so thank goodness the loser never got me. The who? Asked Jack. The loser. The car repeated. He rules the land of the lost. He's the reason things fall out of pockets when you thought they were secure. He's the one who befuddles your mind so that you forget where you last put your pen.The loser would like to suck every single thing that belongs to humans down into his kingdom forever อุ๊ยพารากราฟนี้แบบไอ้นี่จังเลยอะ dramatic มากๆin the end หมายความว่าสุดท้ายสุดในที่สุดก็หาเจอนะคะ in the end พูดถึงสตอรี่ที่เล่ามาแล้วแบบเราสรุปอะ in the end มันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าพูดว่า at the end คำว่า at the end มันจะหมายถึงจุดสุดท้ายจุดไหนจุดหนึ่งเวลาเราเจอคำว่า at เป็น preposition at 80% มันจะมี sense ของความเจาะจงมากๆอยู่นะจุดไหนจุดหนึ่งเนาะไม่ยาวเดี๋ยวต้องอ่านอีกเยอะThank goodness นะคะโอ้ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยมันจะแปลว่าพระเจ้าก็ไม่ใช่นะ goodness มันเป็นเหมือนคำสร้อยฝรั่งเขาด้วยแหละก็พระรักษาบุญรักษาอะไรอย่างนี้เนาะThe loser never got me The who ใครนะ The loser The car repeated เรื่องนี้ค่ะอ่านเรื่องนี้อยู่นะคะ The Christmas Pig ค่ะแถบหน้าจอไปเรื่อยๆได้นะทุกคนบริหารให้หน่อยนะคะบริหารมิวให้หน่อยถือว่าเป็นการขอบคุณต่อศัพท์ที่เธอได้2-3 คำเธอก็แท็บให้ฉันหน่อยนะ Anyway so where we at The loser he rules the land of the lost rules ก็คือปกครองไม่ได้หมายความว่ากฎแล้วนะเป็น verb แล้วเห็นไหมจะไปแปลว่ากฎไม่ได้เขากฎ land of the lost คืออะไรไม่ได้นะ rules ก็คือแบบปกครองนะคะเป็นใหญ่อ่ะHe's the reason things fall out of pockets เขาคือเหตุผลที่ทำไมของมันหลุดออกมาจากกระเป๋า pockets ไม่ใช่กระเป๋าแบ็คนะ pockets คือพวกแบบกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากระโปรงอะไรเงี้ยwhen you thought they were secure คำนี้ออกเสียงว่า secured ยากนิดนึงภาษาไทยมันไม่มีเสียงนี้ถ้าครูเพนสีจะอ่านว่า secure ฉันรู้ ไอดอลของครูจะอ่านว่า secure นะคะไม่ใช่นะ secure ภาษาไทยมันไม่มีแม่เอียวเนาะมีแม่เอียวไหมไม่มีเนาะ secure ก็คือปลอดภัยแบบมันแน่นหนามันไม่หลุดไปไหนมันหนักอะไรอย่างนั้นอยู่แถวนั้นมันแปลได้หลายแบบขึ้นอยู่กับบริบทเนาะ He's the one who befuddles your mind so that you forgot where you last put your pen befuddles อันนี้น่าจะเป็นของ UK befuddles หมายความว่าทำให้เรางงทำให้แบบเมื่อกี้วางปากกาไว้ไหนวะแว่นแม่ไปไหนวะแม่หาแว่นไม่เจอ ลืมว่าอยู่ไหนเงี้ยเป็นใช่ไหม
The loser would like to suck every single thing that belongs to human down into his kingdom forever พ่อใหญ่ loser เนี่ยชอบที่จะดูดทุกอย่าง every single thing ที่เป็นของมนุษย์เนี่ยเข้าไปอยู่ที่ kingdom ของเขาก็คือ the land of lost นะจ๊ะ He hates the living and he hates the things which he tortures and eats เกลียดมาก the living ก็คือคนนะพูดถึงมนุษย์นี่แหละ and their things ก็คือของอะไรก็แล้วแต่ของเล่นนู่นนี่นั่น tortures คือทรมานไม่ใช่เขาเรียกทรมานปะ tortures คือแบบทำให้ทรมานอะมันมีคำภาษาไทยกูจะคิดไม่ออกเดี๋ยวนะโอเค anyway มีแล้วบอกด้วยนะ and eat นะคะก็คือทรมานพวกนี้แล้วก็กินนั่นเองโอเค The loser going to eat DP whispered Jack in terror ความหวาดกลัว Not as long as DP abides by the laws of the land of the lost ทารุณขอบคุณค่ะทรมานถูกแล้วใช่มันอยู่แถวนั้นเนาะบางทีแบบต้องหาคำมาใส่ Not as long as DP abides by รู้จักปะ phrasal verb abides by หมายความว่าทำตามกฎทำตามที่เขาให้ทำนะคะทำตามอะไรล่ะทีนี้ง่ายก็ทำตามกฎหมายหรือว่าทำตามกฎที่ของ land of the lost ใช่ไหมIt's those who defy the law that the loser allowed to catch and eat. Unfortunately, the loser makes the law and he sometimes cheats. Loser เป็นคนทำกฎเองแล้วก็ unfortunately แต่ว่ามันก็นะเนี่ยคำนี้ก็จะไปแปลว่าอย่างโชคร้ายโชคชะตาเล่นตลกก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็นะสิ่งที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งน่าแบบผิดหวังก็ได้นะคะก็คืออีกคนที่ทำออกกฎหมายนั่นแหละบางครั้งก็ cheat ก็แบบว่าแหกเอง I've got to rescue DP said Jack at once How do I get to this land of the lost แบบเอาใหม่ How do I get to this land of the lost I've got to rescue DP rescue ฉันต้องไปช่วยเหลือ DP นะพูดขึ้นมาเป็นไงเมื่อกี้พร้อมเพียงกันใช่ไหม at once มาอีกแล้วภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวเมื่อกี้คุณจะบอกว่า at once หมายความว่าพร้อมเพียงพร้อมๆกันถูกไหม at once ในที่นี้มันพร้อมเพียงไหมอะพร้อมกับอะไรอะพร้อมกับอะไรไม่ใช่ at once ในที่นี้หมายความว่าพูดแทรกขึ้นมาพูดแบบเร็วๆขึ้นมาถ้าได้ยินเขาบอกว่าdo it at once ไม่ได้หมายความว่าให้เธอทำหนึ่งครั้งมันหมายความว่าให้เธอทำเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวอะไรกันนี่ How do I get to this land of the lost ฉันจะไปที่ land of the lost ยังไงคะ You can't ใครได้ดูคลิปฉันแล้ว I can กับ I can't ฝึกกันหรือเปล่า You can't or at least not alone Said the Christmas pig You're a human and it's a land of things. That's how it usually works. Anyway, but Christmas Eve is a night for miracles and lost causes. If you love DP enough to risk your life, then I'm ready to take you with me into the land of the lost. And we'll see whether we can bring him home again. เข้าใจไหมเลซี่ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกไม้ค่ะ12,000แล้วน่าจะอยู่อีกประมาณ20นาทีนะทุกคนนะเริ่มดึกละ กินน้ำแป๊บนึง คุยขอเนี่ย illustration สวยมากนี่คือ Christmas pig นะคะนี่คือน้องแจ็คเขากำลังจะไป rescue the pig กันแล้วASMR ไหมไป ถึงไหนแล้วล่ะyou can't จะไป land of the lost ได้ยังไงเธอไปไม่ได้หรอก at least not alone อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ใช่คนเดียวyou're a human เธอเป็นมนุษย์เด้อ it's a land of things แต่ land of lost มันคือ land of things มันคือเป็นดินแดนของสิ่งของอะเนาะ
That's how it usually works. Anyway, but Christmas Eve is a night for miracles and lost causes. คำว่า that's how it usually works anyway ไม่ได้หมายความว่าทำงานหมายความว่านั่นคือสิ่งที่แบบ how it works อะว่ามันเป็นไปยังไงนะคะแต่ว่า Christmas Eve เนี่ยเป็นค่ำคืนของ miracles ก็คือ miracles อัศจรรย์แล้วก็ lost causes คำว่า lost causes ในที่นี้มันก็มีความหมายเยอะอีกเหมือนกันนะ lost causes ในที่นี้น่าจะหมายถึงพวกของที่มันหายไปอะค่ะถ้าจะไปแปล cause เป็นแบบไอ้นี่ไม่ได้จะไม่รู้เรื่องถ้าเราพูดว่าคนไหน he's a lost cause พูดถึงคนนะ she's a lost cause หรือว่า he's a lost cause มันจะหมายความว่าคนนั้นคือแบบมันเยียวยาไม่ไหวแล้วอะเขาไปไกลแล้วอะอาจจะแบบบ้าอาจจะสมองอาจจะยาเสพติดคือมันช่วยไม่ได้แล้วว่าคนนี้คือต้องปล่อยไปแล้วนั่นอะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า a lost cause okay if you love DP enough to risk your life then I'm ready to take you with me into the land of the lost love DP enough to risk your life risk your life หมายถึงเสี่ยงชีวิตถ้าเธอรักเขาพอที่เธอจะเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะไปช่วยเขาเนี่ยฉันก็ยินดีพร้อมนะคะที่จะพาเธอไปถึงดินแดนของ land of the lost แล้วก็เดี๋ยวเราต้องดูกัน we'll see ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ we'll see whether we can bring him home again เราก็ต้องดูว่าเราจะสามารถเอาเขากลับมาบ้านได้อีกครั้งหรือเปล่า I do love him enough said Jack at once I love him enough for anything I love him enough for anything all right then said the Christmas pig I help you on one condition จำแล้วไปใช้ค่ะI'll help you on one condition ฉันจะช่วยเธอได้แต่มีข้อแม้หนึ่งอย่างไม่ต้องไปหา excuse อะไรนู่นนี่นั่นบางข้อแม้คืออะไรวะ condition นี่แหละคือข้อแม้โอเค one condition after we found DP and brought him home I want you to return me to the girl who bought meถ้าฉันสามารถที่จะช่วยเธอให้หาน้อง DP ได้แล้วพากลับบ้านแล้วเนี่ยฉันอยากให้เธอเอาฉันไปคืนให้กับเด็กผู้หญิงที่ซื้อฉันมา Why? asked Jack. Because I like her, said the Christmas pig. She didn't stamp on me. ก็เพราะฉันชอบเขาไงเขาไม่ได้แบบกระทืบฉันน่ะนั่นเอง The old matchbox car began to say something, but the Christmas pig threw him a nasty look and the car fell silent ประโยคใหม่ threw him a nasty look เป็นยังไงมองเหวี่ยงเอาไปทั้งหมดเลยนะ yeah she liked to throw me a nasty look เขาชอบมองฉันเหวี่ยงอะมองแบบจะกินจะกัดอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม look ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแบบว่า look ดูดีอะไรเงี้ยเห็นไหม look คือแบบดูท่าทาง nasty มีความหมายเยอะนะคะ nasty ในที่นี้ก็จะมีความแบบนั่นแหละเหวี่ยงจังไม่ดีเลยอะไรเงี้ย fell silent ก็คือเงียบไปไม่เกี่ยวอะไรกับตกนะเห็นไหม so the car fell silent ก็คือก็โดนมองอ่ะ โดนมองแรงก็เลยเงียบไป she won't take me back unless she knows you're happy with DP so do we have a deal ไม่ใช่ดีลไปดิวมาพี่ไปดิวงานมาอันนั้นภาษาไทยไม่ได้หมายความว่าเธอไปคุยกับคนไทยแล้วเธอจะต้องแบบพี่ไปดีลงานมานะคะอันนี้ก็ไม่ใช่ไงคุยกับใครก็เอาภาษาให้มันถูก ลากศัพท์มันทับศัพท์อย่างเงี้ยถ้าเขาเรียกดิวก็โอเคก็คุยกันรู้เรื่องแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ deal นะ do we have a deal ก็คือตกลงไหมdeal said Jack at once. He didn't like the Christmas pig, but knew that he needed him. You should put something on instead of pajamas, said the Christmas pig, and take your slippers.
But Jack wasn't going to be bossed around by the new pig, and in any case, it felt too weird to put his feet in things that were blinking at him. So he said, I'm comfy as I am. Now take me to the land of the lost. You should put something on. เธอควรจะใส่อะไรแบบเปลี่ยนชุดอะเปลี่ยนใหม่แทนที่จะ pajamas คือชุดนอนใช่ไหมคะ You should put something on instead of pajamas เปลี่ยนชุดใหม่หน่อยใส่ชุดนอนอย่างงี้ Said the Christmas pig and take your slippers เอารองเท้า slipper ไปด้วยนะ But Jack wasn't going to be bossed around ได้ใหม่อีกแล้วค่ะ To be bossed around หมายความว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมาออกคำสั่งฉันหรอก boss around ก็คือการแบบโดนโอเคถ้า she loves to boss around โอเคอันนี้คือ active voice ก็คือเป็นคนที่ชอบทำแบบนั้นแบบสั่งให้คนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า verb มันเป็น to be ใช่ปะ passive voice verb to be บวกด้วย verb ช่อง3 to be bossed around หมายความว่าถูกสั่งให้ทำแอบ grammar นิดนึงทีนี้ Jack wasn't going to be bossed around by the new pig แปลง่ายๆก็หมายความว่าขอโทษนะคะคือเขาจะไม่ยอมให้หมูอีตัวใหม่มาสั่งหรอกว่าต้องทำอะไรนั่นเอง and in any case it felt too weird to put his feet in things that were blinking at him so he said I'm comfy as I am now take me to the land of the lost I'm comfy ในที่นี้จะไปแปลว่าฉันสะดวกสบายก็ไม่ใช่ไง comfy เป็นชื่อเล่นของ comfortable ก็มีความหมายเยอะอีกถ้าหมายความว่าถ้าเทียบภาษาไทยอะเนาะในที่นี้มันจะหมายความว่าฉันโอเคอะฉันไม่ I'm comfy ฉันสบายแบบนี้นะคะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทีนี้พาฉันไป land of the lost ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงคุณเจสดูหน้ายาวเลยแหละPart 2 Miss Late อีกกี่หน้าเนี่ยเดี๋ยวหน้าหลังๆครูจะอ่านให้จบแต่ว่าครูจะไม่แปลเยอะนะคะจะอ่านแบบไอ้นี่ไปเลยละกันเนาะลองฟังเพลินๆละกัน shrunk The moment he spoke those words Jack felt a strange sensation ได้แล้วนะ in the pit of his stomach ไม่อ่าน stomach ไม่ได้ ch ข้างหลังเป็นตัว k รูปคือ ch เสียงเป็น k stomach It was as though as he was traveling downwards fast in a lift at the same time the bed and the sheets beneath him began to grow so rapidly that he lost sight of the floor in a panic he tried to stand up but he tripped over a wrinkle in the sheet and fell flat on his face. In a lift, downward fast lift คือยกขึ้นนะจ๊ะ sheet เห็นไหมเสียงยาวถ้าเป็นเสียงสั้นจะเป็น ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวโดนแบนอันนี้คือเสียงยาว sheets beneath ก็คือข้างใต้นะคะ lost sight ก็คือมองไม่เห็นแล้ว off the floor ก็คือมองพื้นไม่เห็นแล้วเธอคิดภาพออกไหมมันลอยขึ้นเตียงมันลอยขึ้นมันก็เลยมองไม่เห็นพื้นแล้วนะ in a panic แปลว่าตกใจกลัวแบบ เกิดอะไรขึ้นนั่นคือ panic นะคะ tripped over ก็คือล้มสะดุดอะไรสักอย่างแล้วล้มลงมา a wrinkle in the sheet and fell flat on his face Several seconds later, Jack realized that the bed hadn't grown at all. He'd shrunk. รู้จักคำว่า shrunk ไหม shrunk หนูไม่รู้ว่า shrunk คืออะไรเธออ่านอันนี้ใหม่สิ Several seconds later, Jack realized that the bed hadn't grown at all. He'd shrunk. เดาได้ไหมเดาได้ 2-3 วินาทีต่อมาเขาก็รู้แล้วว่าเตียงมันไม่ได้โตขึ้นนี่หว่าเขาตั้งหากที่ตัวเล็กลง shrunk แปลว่าหดเธอซักผ้าแล้วเสื้อผ้ามันหด it shrunk นี่แหละใช้ศัพท์ได้เลยมันหดลงมา When he succeeded in standing up again he saw that the creases in the sheet seemed like giant snowdrifts It was very scary to think you could shrink like this
just by saying a few words, and Jack was very glad that his duvet didn't seem to have come alive. Because oh sorry because it could have smothered him to death if it had wanted to. Creases คือรอยกรีดนะคะรอยกรีดcreases duvet ก็คืออีตัวผ้าห่มหนักๆหนาๆนะพี่วิวสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมาดึกมากวันนี้ไม่คุ้นใช่ไหมปกติมาเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงเช้าแบบ10 โมงนิดๆแต่ว่ามันปีใหม่คุณจะไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะได้มาหรือเปล่านะแต่ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน alive ตัว L นะคะ alive because this could have smothered ไม่ smother ไม่ขนาดนั้น smother คือการแบบอุดจมูกอะทำให้หายใจไม่ออกนะ smother him to death if it had wanted to งงนิดนึงแอบมาช่วงแบบ holiday season ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะทุกคนเดี๋ยวพยายามจะอ่านให้จบอีกกี่หน้าวันเนี้ยจบปะวะโอเคทันแถบหน้าจอนะคะเดี๋ยวใกล้ไปละThe Christmas pig's voice called up to him from the floor. Slide down the corner of the duvet, he said, Come on, it's quite easy. Come on, it's quite easy. This wasn't true. However, Jack did his best, and after a frightening descent หมายถึงการหย่อนตัวลงมาการลดระดับลงมาได้หมดนะ which involved a big drop to the floor at the bottom. He finally landed beside the Christmas pig. They were now exactly the same size, 8 inches tall. ตอนนี้ตัวเท่ากันแล้วนะกี่สูงแค่ไหนสูง8 นิ้ว 8 inches 8เรียนมาตั้งแต่ป .1 ออกเสียงถูกไหมไม่ใช่8นะไม่ใช่8 1 2 3 4 5 6 7 8 no 8 inches tall. Well, goodbye everybody, said the Christmas pig, and he began to march towards Jack's bedroom door. Nice meeting you. ยินดีที่ได้เจอจ้ะ Some of the things in the bedroom tried to call them back. Think, said a little plastic shark that Jack had bought at the Sea Life Center. Flapping his fin on the floor, think about what you're doing, pig. คิดสิคิดคิดเธอทำอะไรอยู่เธอคิดสิ I have thought, thank you. คิดมาละจ้ะขอบคุณ said the Christmas pig, leaning against the bottom of the door, which bounced open. Leaning against หมายความว่าพิงตัวเข้าไปนะคะ lean อะก็คือแบบเอียงเขาเรียกเอียงไหมเอ็นตัวเข้าไป bounced หมายถึงกระเด้งก็คือกับประตูมันประตูมันก็เปิดนะจ๊ะร้องเพลงด้วยนะวันนี้ไม่ไหวมั้ง นี่พยายามจะอ่านให้จบบทเนี่ย no live เห็นไหมเวลาสติฉันไปหมดเลยนะมันร้องเพลงอะไรเนี่ย why No living child has ever entered the land of the lost. Wept a little robot Jack had once got free with a burger, and which he'd earlier thrown at the wall. There's a first time for everything, said the Christmas pig, as he and Jack walked out onto the landing. As he and Jack walked out onto the landing. Landing ครั้งแรกเราเรียนไปแล้วนะคะก็คือที่ bottom of the stairs จริตเยอะมากมันคือตรงข้างล่างของบันไดอ่ะพี่โทนี่วันนี้ตัว 95% วิมันดึกไม่ได้ฉันต้องเป็นตัวอะไรตัว R ไหม เดี๋ยวจะตกยุคเดี๋ยวนี้เขาต้องพูดไม่ชัดนิดนึงGet ready with me กันค่ะวันนี้เราจะใช้ eyeliner ที่ได้มานะคะไม่เอาเดี๋ยวโดน
สำหรับ mascara วันนี้นะคะคือ just ก็อยากจะใช้นี้เลยค่ะ โอเคผ่านเฮ้ยถึงไหนแล้วอะเนี่ยไปอีกแล้วเห็นไหมสนุกมากเลยค่ะมาทุกวันไหมคะคุณจ๋าไม่ได้มาทุกวันค่ะมาตามอารมณ์ ส่วนมากเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ where we at okay so landing Jack he's not telling you duh began a pair of pants which had fallen out of one of Jack's drawers but the Christmas pig had placed his trousers beneath the door.Where there was an inch of space and tugged it shut again. Very boring things you have, he told Jack. Come on. อีพวกนี้น่าเบื่อมากเลยมา Thinking how rude the Christmas pig was and that he and Holly deserved each other หมายความว่าคู่ควรกันละrude ก็คือหยาบคายเนาะอีหมูนี่อะไรอย่างนี้ฮอลลี่ก็คือคนที่โยนตุ๊กตาออกไปตั้งแต่แรกอ่ะเขาก็เลยบอกว่าอีสองคนนี้มันเหมาะกันแล้วแหละ really ต้องบอก Jack followed the pig to the top of the stairs and copied him as he began lowering himself off each step onto the next เห็นปะกูจะอ่านรวบอีกแล้วนะอ่านให้หมดลมเดียวคือถ้าเธอจะหยุดก็ได้นะแต่ว่าถ้าเธอจะอ่านแบบJack followed the pig to the top of the stair and copy นี่เห็นป่ะมันไม่ลื่นมันต้องแบบไปเลยแต่มันใช้เวลาฝึกนะทุกคนไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องแบบอ่านให้ได้อย่างฉันไม่ใช่นะมันใช้เวลาฝึกแต่ว่าถ้าเธอทำได้มันจะฟังลื่นขึ้นนะคะเสียงสองมา so the top of the stairs and copy him as he began lowering himself up each step onto the next.The banisters were as tall as skyscrapers now that Jack was so small they cast frightening shadows across the boy and the pig as they descended. Why aren't the stairs talking? Jack asked as he dropped from one to the next. Why didn't my duvet? Some things aren't awake enough to talk. I'm sorry. Some things aren't awake enough to talk.Even on Christmas Eve, say the Christmas pig, is your duvet new? ปั๊มหัวใจให้ซีหลอดละอุ๊ยขอบพระคุณค่ะฉันก็พยายามอยู่พี่โทนี่ I'm trying to say what's on my mind โอเคไหม You should have known oh เด็กมันโตทันปะวะรู้จักเพลงนี้กันไหมอะเห็นไหมฉันก็ร้องอีกแล้วเพลงไม่โอเคพอ so then it won't have had many of your feelings put into it yet that's what wakes things up being used and absorbing human feelings things like stairs and walls are taken for granted by humans so they hardly ever get wakened เข้าใจประโยคนี้ไหมเขาหมายความว่าอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะเขายังไม่ได้ absorb คือการดูดซับดูดซึมถูกแล้วดูดซึมของ feelings ก็คือความรู้สึกใช่ไหมคะของมนุษย์ก็เลยยังไม่โดนตื่นไง พี่ต้นสวัสดีค่ะมาทันช็อตนี้ด้วยนะอ่านมา2 ชั่วโมงไม่ได้ช็อตนี้นะพี่ต้นเข้ามาได้ทันช็อตนี้ด้วยนะสวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ Happy New Year นะคะทุกคนทักทาย taken for granted สำนวนคุณจัสเคยสอนด้วยนะ take something หรือว่า someone for granted หมายความว่าไม่เห็นค่าของเขาไม่ให้ค่าของเขานะคะ so things like stairs and walls are taken for granted by humans so they hardly ever get wakened but you're a new said Jack and you're very awake แกก็ของใหม่ไม่ใช่เหรอวะแล้วแกก็ตื่นมากๆเลยนะ ดีดมากนะ a bit too awake Jack thought privately but he didn't say that out loud say out loud คือพูดออกเสียงนะคะ privately คือคิดในใจเห็นไหม thought privately เราไม่ได้บอกว่า think in heart ไม่ตรงขนาดนั้น
thought privately ก็คือไม่ได้เป็นส่วนตัวไม่ได้บอกใคร I'm a special case said the Christmas pig and Jack thought this sounded boastful and not at all the kind of comment DP would make because DP never showed off I'm a special case ฉันเป็นกรณีพิเศษอย่า boastful หมายความว่าฟังแบบอวดอะฟังขี้อวดขี้เบ่งอะไรเงี้ย boastful โอเค show off ก็ความหมายเดียวกันค่ะแบบว่าshow off มาข้างบ้านน่าจะกลับมาไลลี่เห่าขอโทษทีนะทุกคน now we need to decide where the best place to get lost is said the Christmas pig it's harder than you might think when you're trying to do it on purpose do something on purpose หมายความว่าตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ใช่หมายความว่าตั้งหน้าตั้งตานะหมายความว่าแบบฉัน I mean to do something I do it on purpose นะคะตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง Any ideas Is that all we have to do to get there asked Jack Get lost Of course but it'll be hard because I expect you know this house very well สิ่งที่เขาจะต้องทำตอนนี้ก็คือต้องพยายามทำตัวให้หาย What It might be easier in the garden, said Jack, especially now I'm small. We could drag a chair to the back door, climb up to the lock, and open it. Good idea, said the Christmas pig. They just reached the bottom of the stairs. Which way? ไปทางไหนคะไปทางไหนคะ Which way? วันดีพี่วันดีสวัสดีค่ะเจตนาธรรมพี่ต้นมาอีกละ เป็นแบบว่าบุญแปลภาษาให้สวยมากละขอบคุณมากเลยค่ะ on purpose เจตนานะคะ Jack led the Christmas pig down the dark hallway towards the kitchen. The hall seemed vast when you were only 8 inches tall. Vast ในที่นี้หมายถึงยิ่งใหญ่นะคะ The hall ก็คือเหมือนกับแบบทางท้องโถงทางเดินอย่างเงี้ยมันดูใหญ่ๆเนาะเพราะว่าเขาสูงแค่8 inches 8 นิ้วเอง One good thing was the big gap beneath the door into the kitchen. He and the Christmas pig got down on their bellies and wriggled through นะคะ Gap หมายถึงช่องว่างด้วยนะขอโทษที ช่องว่างโอเคชัดไหมช่องว่างไม่ใช่ช่องว่างbeneath ก็คือข้างใต้เธอคิดภาพออกไหมประตูแบบประตูมันปิดแล้วมันมีแกปอยู่เนาะbellies ก็คือพุงนะคะใส่ปกติเป็น Y pork belly อย่างเงี้ย pork belly ก็คือหมูสามชั้นเพราะว่าพุงอยู่ที่หมูไหมพุงอยู่ที่หมู มันอยู่ที่ช่างมันเถอะwrinkled through ก็คือกระดึบไป Excellent said the Christmas pig now if we can just push the chair over push S-H ออกเสียง push พูดบ่อยมากเวลาเธอจะทำให้ใครเงียบๆเธอจะบอกว่า shh นั่นคือ S-H push chair ch เสียงมันจะตัดนิดนึง chair over ไม่พูด over มากดึกแล้วอะไรนักหนาขอโทษทีเบลลี่ก็มาใช่เพิ่งซื้อมาด้วยวันนี้ของเบลลี่อร่อยมาก but he never finished the sentence a gigantic four-legged beast had risen up in front of them a monster with long yellow teeth, shaggy fur, and gleaming eyes. With a deep bark, the monster launched itself at the Christmas pig, skidding on Delino, and almost catching the pig between its dangerous jaws. Monster with long yellow teeth ค่ะ four-legged beast end sound นะจ๊ะ
ปีศาจ4 ขาก็คือน้องหมานั่นเองyellow teeth ฟันเหลืองมาเชียว shaggy fur คือขนนะคะ shaggy fur นะแบบมันหมายความว่าแบบไอ้นี่ไหม shaggy I don't know พีเติ้ลภาษาไทย shaggy คืออะไรคะ gleaming eyes ก็คือตาแบบตามีประกายกลีมนิดนึง ขอบคุณ ถ้าจะแปลอย่างนี้ไม่ต้องแปลโอเคอ่านRun! Cried the Christmas pig, sprinting back towards the door. Jack followed. Toby the dog's smelly breath hot on the back of his neck, his claws scrabbling. เห็นไหมน้องมาวิ่งตามนี่ตัวแค่นี้เอง2 คนนี้น้องหมามาวิ่งตามเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ On the floor together, Jack and the Christmas pig threw themselves onto their tummies and dived back under the door into the hall. You should have said there was a dog. You should have said there was a dog. เธอควรจะบอกป่ะว่ามันมีหมา should have said นะคะปุกปุยปุกปุยน้องหมาปุกปุยจึง second word panted the Christmas pig as he and Jack lay there catching their breath พยายามเหนื่อยมันหอบ catching their breath ก็หมายความว่าแบบพยายามหายใจเข้าอยู่ I forgot said Jack he doesn't usually live here Toby the dog was whining and scratching on the kitchen side of the door trying to reach them กระเซาะกระเซิงก็ได้แล้วแต่ contextกระเซาะกระเซิงไหมน่าจะกระเซาะกระเซิงไหมได้แหละสับใหม่น้องหมา scratching ก็คือการ scratch หมายถึงเกาก็ได้นะแต่หมามันจะเกาไหมหมามันก็แบบเกาประตูไหมมันก็แก๊กเนาะ I'll have to be the front door instead I'm sorry it will have to be the front door instead said the Christmas pig picking himself up and dusting himself off Come on picking himself up ก็ลุกขึ้นมาเองนะคะ dusting himself off ก็ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดแบบตัวมันเปื้อนก็ปัดออก But at the moment Toby the dog hurled himself against the kitchen door with such force that it burst open hurled himself against the kitchen door with such force that it burst open น้องหมาไม่ยอมน้องหมากระทุ้งเลยสิทีเนี้ยปังก็เลยเป็นไงคะ force ในที่นี้คือแบบกำลังแรง may the force be with you พลังงานอะไรก็แล้วแต่ force force เนาะมันก็เลยทำให้ประตูเปิดขึ้นมาไม่ใช่เปิดขึ้นเปิดออกมานะคะ burst Jack and the Christmas pig pelted back down the hall Toby the dog slipping and sliding on the wooden floorboards behind them. He chased them into the dark sitting room, so Jack and the pig dived under the sofa. พี่ไก่ทองขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ thank you ค่ะ Toby the dog's shiny black nose appeared at the gap at the bottom, trying to snuffle them out.He whined loudly คำว่า whined w ตรงนี้นะ whined ก็คือแบบถ้าใช้กับคนจะมาบ่นก็ได้ What are you whining Why are you being whiny คือแบบทำไมบ่นจุกจิกเป็นอะไรอย่างเงี้ยบ่นเป็นหอยป่ะวะไม่ใช่หรอก so he whined loudly Jack was afraid Toby the dog wouldn't give up while he knew they were under there. If we crawl behind a tree, Jack whispered to the Christmas pig, we could sneak back out of the room while he thinks we're still under here. Crawl หมายถึงคลานลอลิงถูกละคลานนะคะ crawl คลานบ่นกระปอดกระแปะมันจะมีคนหนึ่งในชีวิตเราเนาะยังไม่หยุด and go to the kitchen door after all the Christmas pig nodded holding his belly to keep his beans quiet
He followed Jack towards the gap at the other end of the sofa, where the Christmas tree stood. Its fairy lights were the only light in the room. Jack was now so small that the parcels beneath the tree looped up in the darkness like higgledy-piggledy houses. Higgledy-piggledy houses. loom up มันคืออันนี้ป่ะ คือ parcel คือพวกจดหมายนะ parcel yeah พวกจดหมายพวกแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่บน loomed up มันครับไหมครับกรอบอะไรอย่างงี้ higgledy-piggledy house แปลว่าอะไรอ่ะอันเนี้ยภาษาใครเก่ง UK บอกหน่อย higgledy-piggledy เนี่ยอันนี้เป็นแบบ UK รู้สึกจะทางนั้นไหมแต่ถ้าแปลได้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับอารมณ์แบบมันแบบหลวมๆอย่างงี้ไหมบ้านมันแบบว่ามันใหญ่มากมันเลยดูแบบกว้างมันดึกแล้วนะฉันก็ไม่รู้ฉันพูดอะไรผ่านไป Toby the dog was still snuffling and pawing at the other end of the sofa. Slowly and cautiously, Jack crawled out and began to climb the presents. One of them was wrapped in scarlet ribbon. Scarlet เป็นสีนะรู้จักเปล่าสีแบบสีแดงม่วง which was wonderful because เสียงหาย because it gave somewhere for his bare feet to grip. bare feet เท้าเปล่า grip ก็คือแบบคิดภาพออกไหมมันมีที่ยั้งเท้าอ่ะมันมีอะไรที่แบบหลังเท้าไว้ได้จะได้ปีนนะคะ grip but another which was covered in blue paper pattern with silver snowflakes pattern ก็ไม่ผิดนะแต่ US จะตัดตัว T หายบ่อยเวลามันอยู่ double T ระหว่างสระ patterns I don't know did you say patterns it's like a good patterns yeah so silver snowflakes tore a little as Jack grabbed it. A huge new box of Lego was inside, and Jack was sure that was from Dad. The twinkling light above, which had seemed so tiny when he and Mom put them on the tree. คุณนุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดึกมากแล้วนะช่วยหน่อยกำลังจะจบละthe twinkling light above which had seemed so tiny when he had Mom put them okay แป๊บนึงค่ะ higgledy-piggledy สับสนยุกเหยิงพี่เติ้ลขอบคุณค่ะ higgledy-piggledy it's higgledy-piggledy คิดถึงแบบนางฟ้าของซินเดอเรลล่าตอนเขาเสกรถฟักทองอ่ะมีแนวนั้นไหมThe twinkling lights above, which had seemed so tiny when he and Mom put them on the tree, now seemed huge and dazzled his eyes. Slowly, he climbed towards the top of the mound of presents until he reached the biggest, which was wrapped in shiny gold paper. He'd be able to walk straight across this and then he'll be out from under the tree. พี่สิริบอกว่าวันไหนมาคะปกติอยู่เสาร์อาทิตย์ค่ะช่วงเช้าแต่ว่าช่วงนี้เป็นฮอลิเดย์แล้วได้หนังสือใหม่มาก็เลยแอบมาอ่านตอนกลางคืนตอนนี้ก็เริ่มเสียงเหินแล้ว but he slipped ลื่นนะคะ The paper was so shiny Jack's feet slid on it and unable to find anything to grab onto unable to find ไม่สามารถที่จะหาอะไรที่แบบจะจับไว้ได้เขามันลื่นไงมันแบบ paper wrap เนาะ he tumbled down a เอาละภาษาอังกฤษอันนี้คืออะไรคะ UK บอกคุณเจสหน่อย crevice ภาษา UK บอกหน่อยนี่คืออะไรwhich was like a pitch black ravine
Now that he was only 8 inches tall, he tried to get out again, but he fallen between gigantic presents with smoothly wrapped sides เธอเข้าใจไหมว่าเขาตัวเล็กเหลือแค่8 นิ้วแล้วเขาพยายามที่จะหลบมาแล้วเขาพยายามที่จะแบบว่าปีนกล่องพวกกล่องของขวัญอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลื่นกับพวกอี paper wrap ทั้งหลายนะคะ Where are you? whispered the Christmas pig. But a second later, he too had slid down the slippery golden package and landed on top of Jack. Oh no, said Jack, as they heard Toby the dog scampering towards the tree. Why did you have to rattle? Which way to the kitchen? Cried the Christmas pig as Toby the dog's growls grew ever louder. I don't know, said Jack desperately.I'm lost. Uh-oh. Crevice คือรอยแยกรอยแยกของอะไรรอยแยกของกล่องของขวัญอย่างนี้ไหมพี่เติ้ลน่าจะใช่เนาะโอเคpitch black นะคะ pitch black ก็คือมืดสนิทเลยเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเขาก็หากันไม่เจอแล้วใช่ไหมก็คือมันไหลมันใช่มันไหลมันหล่นลงมาเขาก็บอกว่าไม่ฉันหาศัพท์แบบหนึ่งwhy did you have to rattle ทำไมเธอต้องทำให้มันแบบเสียงดังด้วย rattle กึกกักนะคะscampering น่าจะแบบหมามันพยายามจะเข้ามาคิดว่าไหมตะกุกตะกักไม่ใช่โอเค growls ก็คือเสียงขู่ฟ่อนะคะเสียง growls หมา growls ปีศาจก็ growls I don't know said Jack desperately คืออย่างสิ้นหวังฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันหลงแล้ว I'm lost เย้จบแล้วสำหรับวันนี้ดูวันนี้กันดีกว่าต่อไปเป็น part 2 นะคะ mislaid แต่ว่าเราดูอันนี้กัน parcel คือกล่องวัสดุใช่เมื่อกี้พูดจดหมายเนาะไม่ใช่จดหมาย parcel กล่องวัสดุขอบคุณค่ะดูสินางตกลงมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้นะคะแล้วนางก็ lost แล้วกำลังจะได้ไปดินแดนของ land of the lost กันแล้วทีเดียวแปะไว้แค่นี้ beneath the tree 15โอเคขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนเป็นยังไงได้ประโยชน์มากไหมไม่มากก็น้อยได้ศัพท์ใหม่ไปบ้างหรือเปล่าได้ศัพท์ใหม่มีอะไรบ้าง พัสดุไม่ใช่วัสดุพัสดุเมื่อกี้หนูพูดวัสดุอ่ะ ฉันพูดอะไรไปพัสดุ package parcel โอเค got it วัสดุคือ material ยะได้จะรีดเยอะนิดนึงนะ ขอโทษที One boy and his toy are about to change everything J.K. Rowling ค่ะป่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับแบบนี้นะคะสนุกไหมกำลังจะเป็น Land of the Lost ละอยากรู้ว่าไปเจออะไรยังไงผจญภัยดีเหนื่อยมากโอเคทุกคนพรุ่งนี้ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยใช่ไหมหลายคนเดินทางกลับบ้านนะคะพรุ่งนี้วันนี้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนฉลองปีใหม่ดูแลตัวเองนะคะถ้าไม่เจอกันก็ Happy New Year กันไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะถ้าเจอกันก่อนปีใหม่ก็เดี๋ยวเจอกัน แล้วว่าเจอกันหลังปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขสำหรับปีใหม่นี้ขอพรแล้วก็ให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเสียง2แล้วนะคะ with visit สวัสดีค่ะจะไปแล้วค่ะ Okay guys I think I'm gonna go I'm so hungry so have a wonderful night ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนนั่งกันมาตั้ง2 ชั่วโมงนะ resolutions ของเรานะคะเพราะว่าฉันสอนภาษาอังกฤษอยากจะแบบ attach the niche เข้าไปก็คือปีหน้าทุกคนก็ฝึกภาษาอังกฤษเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะปฏิภาณปฏิญาณอะไรสักอย่างนึงอะ resolutions ของปีใหม่เข้าไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่เก๋ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามใหม่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งเงียบๆด้วยนะไม่เป็นไรเข้าใจพี่ธนกรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ Bye guys ขอบคุณจ้า Have a good night Bye